4 วิธีที่จะให้เขาติดต่อมาในกรณีที่เขานิ่งเงียบหายไปนะคะ สวัสดีค่ะ นิลยา The Law of Attraction นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะ ในการที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ การงานการเงิน หรือแม้แต่สุขภาพนั่นเองนะคะ เอาละเราก็จะใช้นะคะทฤษฎีของกฎแรงดึงดูดนะคะ the law of attraction แล้วก็ the law of assumption นะคะ อันนี้เราก็จะเอามาจากทฤษฎีนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะจากต่างประเทศหนึ่งในนั้นก็คือคุณโรเบิร์ตซิงค์นะคะที่ได้เข้ามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเอามาแบ่งปันซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะเอาล่ะคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเขาหายนิ่งเงียบไปนะคะบางทีก็คือหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะเป็นเวลาแบบหลายวันก็ตามนะคะ1 วัน2 วัน3 วันบางคนก็หายไปเป็นอาทิตย์นะคะหรือว่าเป็นเดือนก็ตามเนี่ยนะคะอืมอ่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะก็มีหลายๆครั้งเนาะที่เราอาจจะแบบส่งข้อความไปหาเขานะคะด้วยความที่งงว่าเขาหายไปไหนทำไมอยู่ๆหายไปนะคะอาจจะตั้งแต่วันแรกนะคะไม่ได้ติดต่อเราจากที่เคยติดต่อนะคะทั้งวันก็หายไปซะอย่างนั้นแล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมักจะเกิดวนเวียนซ้ำซากนะคะจึงแบบเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่แบบเหมือนมาหายอะไรแบบนั้นก็มีนะคะทีนี้เราลองมาดูว่าทำยังไงนะคะถ้าเขาหายไปนะคะปกติเราอาจจะส่งข้อความไปทักถามใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไรหายไปไหนหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือส่งข้อความไปรัวๆหรือว่ามีการโทรไปนะคะโทรไปถามด้วยความที่เราก็รู้สึกงงนะคะว่าทำไมถึงจู่ๆเงียบหายไปอะไรแบบนั้นนะบางคนก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์นี้แบบหลายครั้งแล้วนะคะก็เกิดความซ้ำซากจำเจแล้วก็เบื่อหน่ายนะคะแล้วก็แบบเซ็งแล้วก็รู้สึกเหมือนความสัมพันธ์นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกเป็นพิษอะไรแบบนั้นไปเลยนะคะสิ่งที่ห้ามทำก่อนอื่นเลยนะคะสิ่งที่ห้ามทำก็คือการวิ่งไล่ตามนะคะการเชสเขานั่นเองนะคะวิ่งไล่ตามก็คืออะไรนะคะก็คือการที่ส่งข้อความไปถามแบบรัวๆนั่นแหละนะคะบางทีเขาก็เห็นแล้วนะข้อความเราแต่เขาก็ไม่ได้ตอบหรือว่าอ่านแล้วไม่ได้ตอบหรือว่าอาจจะตอบมาคำหนึ่งแล้วก็เงียบหายไปอีกอะไรก็ตามนะคะก็จะยิ่งทำให้รู้สึกเซ็งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะแล้วก็เอ่อการที่เราไปเชสเขาเนี่ยนะคะส่งข้อความเยอะๆโทรเยอะๆวิ่งไล่ตามอะไรก็ตามเนี่ยนะคะไปตามหาอะไรก็ตามตรงเนี้ยมันจะยิ่งเป็นการผลักดันนะคะให้เขาห่างจากเราออกไปทุกทีนั่นเองนะคะอืมเพราะว่าเป็นลักษณะของ chaser and runner นะคะจำได้ไหมคะคนที่แบบว่าโอเคคอยวิ่งไล่ตามอีกคนหนึ่งก็จะวิ่งหนีเสมอยกเว้นว่าเราจะต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะเขาถึงจะหันกลับมานะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องห้ามนะคะห้ามไล่ตามทีนี้เราจะทำยังไงใน4 ขั้นตอนนะคะที่เราจะใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนั่นเองสำหรับเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะมันจะมีสิ่งที่สัมพันธ์กันนะคะการที่จะใช้กฎแรงดึงดูดอย่างได้ผลนะคะนั่นก็คือ1การที่เราจะต้องมีความสุขนะคะการใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขในแต่ละวันเนาะบางคนก็คือแบบต้องมีสติอยู่กับตัวเองตลอดนะคะว่าฉันมีความสุขตลอดเวลามันอาจจะทำไม่ได้หรอกแต่เมื่อเรานึกขึ้นได้อะเราจะต้องบอกกับตัวเองอย่างนี้นะคะวิธีการสร้างความสุขอย่างง่ายๆนะคะ3 ขั้นตอนภายใน7 วันจะมีอยู่ในคลิปนะคะของช่องนั่นเองลองไปดูได้นะคะเริ่มต้นด้วยการสร้างความสุขให้กับตัวเองก่อนนั่นเองนะคะวิธีของกฎแรงดึงดูดนะคะ1สร้างความสุขให้กับตัวเอง2ก็คือการปล่อยวางนั่นเองนะคะ let go การปล่อยวางเนาะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเจ้า4 ขั้นตอนนะคะที่เราจะเอาไปฝึกนะเพื่อที่จะดึงดูดนะคะความสัมพันธ์ในลักษณะที่เขาหายเงียบไปนะคะให้เขาติดต่อมาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะคะเรามา
take action กับตัวเองนะคะแต่เราไม่ต้องไป take action กับเขานั่นเองนะคะเพราะเราเหนื่อยมากพอแล้วนะคะกับการที่จะต้องไปคอยวิ่งไล่ตามถามไถ่นะคะคอยเป็นห่วงเป็นใยอะไรต่างๆนานาโดยที่เขาก็ไม่ได้ให้คุณค่าหรือว่าความสำคัญกับเราตรงนั้นนะคะเราก็จะต้องใช้ในลักษณะของกฎแรงดึงดูดนี่แหละค่ะทีนี้ทำยังไงนะคะเจ้า4 ขั้นตอนนี้นะคะขั้นตอนที่1เลยอ่ะเขาเรียกว่า self concept นะคะก็คือสร้างนะคะคอนเซปต์ที่ดีให้กับตัวเองก่อนนะคะการมองตัวเองที่ดีการมีทัศนคติที่ดีกับตัวเองนะคะนั่นก็คือเราจะต้องพูดกับตัวเองและคิดกับตัวเองนะคะในทางที่ดีก่อนเลยนะคะคุณโรเบิร์ตซิงค์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่ประโยคนะคะง่ายๆนะเป็นพื้นฐานที่จะบอกให้รู้ว่าโอเคเราต้องการให้ตัวเราเองเป็นแบบไหนให้เราพูดอย่างนั้นออกไปเลยนะคะแล้วมันจะเป็นการเพิ่มคุณค่าเพิ่มคอนเซปต์นะคะเพิ่มmindset ที่ดีๆให้กับตัวเองเขาก็แนะนำบางประโยคมานะคะจริงๆแล้วเราก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้เนาะประโยคอะไรก็ตามที่จะพูดถึงกับตัวเองในทางที่ดีเพราะว่าคนเราอ่ะบางทีเราก็ชมคนอื่นในทางที่ดีเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ค่อยมีใครจะชมตัวเองสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการชมตัวเองบางคนก็บอกว่าเป็นการอะไรล่ะหลงตัวเองหรืออะไรแบบนั้นนะคะแต่เราก็คงจะไม่จำเป็นต้องไปชมตัวเองให้คนอื่นฟังก็ได้นะคะเราก็บอกกับตัวเองนะคะเรียกว่าเป็นการสร้างเซลล์คอนเซปต์ให้กับตัวเองนะคะสร้างเซลล์คอนเซปต์ว่า I am perfect นะคะจะพูดประโยคนี้เลยก็ได้ I am perfect หรือฉันเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพราะว่าคำว่าสมบูรณ์แบบก็ค่อนข้างจะครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะเรื่องของทัศนคตินะคะความคิดความเชื่อต่างๆเนาะ I am perfect นะคะคนที่ประสบความสำเร็จด้วยนั่นเองณตอนนี้ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ต้องสนใจแต่เราจะพูดประโยคนี้ให้กับตัวเองแล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะกับตัวเองนั่นเองให้เรารู้สึกไปก่อนเลยนะคะเราต้องการเป็นอะไรให้เรารู้สึกอย่างนั้นไปก่อนเลยเนาะ1บอกกับตัวเอง I am perfect I am unique ฉันเป็นเอกลักษณ์ฉันมีหนึ่งเดียวในโลก I deserve love ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีๆคู่ควรกับการที่คนรักปฏิบัติกับฉันในทางที่ดีนะคะ I respect myself ฉันเคารพในตัวเอง I am worthy ฉันมีคุณค่า ฉันมีค่าในตัวของตัวเองนั่นเอง ทีนี้คุณก็อาจจะเพิ่มประโยคต่างๆนะคะในทุกๆวันให้กับตัวเองเนาะนะคะบางคนก็บอก I am beautiful ก็ได้นะคะ ฉันเป็นคนสวยนะส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่สวยพอหรอกอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะช่างมันนะคะแต่ว่าเราพูดกับตัวเองในทางที่ดีก่อนเราก็ไม่จำเป็นเราต้องไปพูดบอกคนอื่นนะคะเพราะว่าคนอื่นเขาก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะเขาก็อาจจะแบบมองเราในสายตาแปลกๆก็ได้นะคะหรือบอกว่า I am sexy ฉันเป็นคนเซ็กซี่นะคะก็พูดได้นะอืมฉันเป็นคนที่หล่อเป็นผู้ชายนะคะผมเป็นคนที่หล่อผมเป็นคนที่หุ่นดีผมเป็นคนฉลาดอะไรพูดสร้างเซลฟ์คอนเซปต์ให้กับตัวเองไปเลยนะคะต้องผ่านข้อที่1ไปให้ได้ก่อนสร้างทัศนคติซึ่งแน่นอนมันจะไม่ได้สำเร็จภายในวันเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นการสร้างเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าเราต้องพูดกับตัวเองทุกวันในเมื่อเราอาจจะเคยพูดกับตัวเองไม่ดีมาตลอด20 30 40 50 ปีเท่าที่อายุเรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยเราไม่เคยพูดกับตัวเองในทางที่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาที่เราจะต้องค่อยๆปลูกจิตสำนึกของเราว่าตัวเราเองน่ะเป็นเป็นคนที่ดีอย่างไรนั่นเองนะคะ
ข้อที่สองเราจะมาสู่ในเรื่องของการสร้างภาพแล้วนะคะ ข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยทีนี้สร้างภาพเป็นยังไงมันไม่ใช่สร้างภาพแบบนั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าสร้างภาพให้เกิดขึ้นในอ่าหัวของเรานั่นเองนะคะ ว่าเราต้องการอะไรนะคะ ในทุกๆเช้านะ ในทุกๆเช้า หลังจากที่ตื่นนอนนะคะอืมส่วนใหญ่เราก็จะอ่ารู้สึกสำนึกขอบคุณนะใช่ไหมคะในเรื่องของการที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราสำนึกขอบคุณสิ่งที่เรามีต่างๆนานาเนี่ยมันจะเป็นการดึงดูดสิ่งนั้นให้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้เราสำนึกขอบคุณไปแล้วทีนี้เราก็จะสร้างภาพในส่วนที่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราสร้างภาพว่าเรามีความสุขกับเรื่องราวของความสัมพันธ์อ่า กับเพื่อนฝูงนะคะกับเพื่อนร่วมงานกับครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยในทางที่ดีนะคะการยิ้มการหัวเราะต่างๆเนาะแล้วเราก็ออกไปใช้ชีวิตนะคะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับคนอื่นเหมือนกับเราที่ได้สร้างภาพไว้เมื่อเช้านั่นเองเพราะว่าตรงจุดเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นว่าโอเคเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีทัศนคติในทางที่ดีแล้วก็มีความสุขกับผู้คนรอบข้างนะคะข้อที่สามนะคะจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำในตอนก่อนนอนนั่นเองนะคะ before bedtime นะตอนก่อนนอนเราก็ต้องมีภาพอยู่ในหัวอันนี้เป็นการสร้างภาพที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างเรากับเขาคนนั้นเลยนะคะระหว่างเรากับเขาคนนั้นว่าเราต้องการอะไรนะคะเพราะบางทีส่วนใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเพราะว่าเราเคยไปสร้างภาพที่มันไม่ดีนะคะอย่างเช่นเรื่องของความหึงหวงการที่เรามีสร้างภาพว่าเขาจะต้องไปคุยกับคนอื่นนะคะเขาไปมีคนอื่นอะไรแบบนั้นแล้วก็สร้างภาพเหมือนกับว่าเรากลัวว่าเราจะต้องพูดทะเลาะเบาะแว้งกับเขาอะไรอย่างนั้นสิ่งเหล่านั้นนะคะมันจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีนะคะแล้วก็เป็นภาพนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะสร้างนะคะภาพในสิ่งที่ดีเท่านั้นนะคะ ภาพที่คุณต้องการคืออะไรเอาเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการอ่าในเมื่อเขาเงียบหายไปใช่ไหมคะภาพที่คุณต้องการอาจจะเป็นว่าเขาส่งข้อความมาด้วยความรักค่ะส่งข้อความมาอาจจะเป็นคำขอโทษนะคะอาจจะนึกเป็นข้อความที่เขาส่งมาหาเราเลยว่าขอโทษนะที่รักเป็นอย่างไรบ้างอ่าฉันหายไปผมหายไปเพราะไปทำอะไรบ้างอะไรแบบนั้นนะคะ ที่รักสบายดีไหมอันนี้คือข้อความจากเขาที่เราแบบว่านึกอยู่ในหัวขึ้นมานั่นเองนะคะแล้วก็เป็นภาพที่แบบว่าเราได้ใช้เวลาร่วมกันกับเขานะคะได้ไปเที่ยวด้วยกันได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะไปทานอาหารด้วยกันอะไรแบบนั้นหรือว่าเป็นแบบทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะมีความสุขร่วมกันมีการโอบกอดให้ความอบอุ่นอะไรแบบนี้นะมองเห็นหน้าเขา หน้าเรานะคะอย่างชัดๆเมื่อได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะแล้วข้อที่สี่ก็คือ gratitude นะคะการสำนึกขอบคุณด้วยความปิติสุขนะคะในระหว่างวันนั่นเองข้อที่สี่นี้เราจะต้องแบบพยายามมีสติตลอดเวลาในระหว่างวันนะเราจะต้องแบบเหมือนกับตั้งปณิธานกับตัวเองไว้เลยว่าฉันจะต้องเป็นคนที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะเพราะว่าเมื่อเวลาที่เราแบบมีเรื่องเข้ามาทำให้เราทุกข์ใจไม่มีความสุขเราจะต้องเปลี่ยนโฟกัสนะคะเปลี่ยนโฟกัสตรงนี้ไปให้ได้นั่นเองนะคะแล้วเราก็คงจะได้มาคุยกันอีกนะคะในวิธีการต่างๆเนอะแต่วันนี้เราลองไปดูนะคะสี่ข้อนี้ แน่นอนมันอาจจะไม่ได้เห็นผลภายในวันเดียว2 วันนะคะมันอาจจะต้องทำไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราอยู่กับเอ่อในโลกของ 3D มานานแล้วมันก็ไม่ได้ผลอะไรนะคะกับการที่เราไปสรรหาวิธีการต่างๆในการที่จะทำให้คนนั้นเขามารักเราอะไรแบบเนี้ยนะคะทำในช่วงแรกๆมันก็ได้ผลนะแต่ต่อไปมันก็ไม่ได้ผลนะคะเราอาจจะทำควบคู่ไปก็ได้นะคะในโลก 3D กับ 5D ซึ่งเป็นlaw of attraction กฎแรงดึงดูดเนี่ยแหละนะคะในการที่จะแบบทำควบคู่กันไปก็ได้นะคะแล้วก็เอ่อต้องใจเย็นๆนะคะบางคนก็เห็นผลได้อย่างรวดเร็วเพราะเขาได้ฝึกมาเยอะแล้วนะคะแต่บางคนก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะก็อาจจะคือมันเป็น
มันเป็นความสุขที่แบบเหมือนมันเห็นผลได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะในส่วนของวันนี้นะคะ ที่จะได้มาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ ใครที่เอาไปใช้แล้วได้ผลอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มานะคะ หรือว่ามีคำถามในเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดนะคะ หรือว่าอยากที่จะให้นำเสนอนะคะในเรื่องราวของอะไรนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ด้วยความยินดีนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ